พอครับผมพอละอร่อยดีนี่ครับตอนนี้ผมมาเทใส่ถาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะดูรูปร่างนะครับน่ากินน่าดูครับวันนี้ผมจะมากินให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับอันนี้ผมเมื่อกี้ผมใส่ผักอะไรเพิ่มนะฮะตกแต่งให้มันมีสีสันให้ดูสวยๆนะฮะยอดแซ่บมากๆครับยาปลาตอรี่ผมเพิ่มผักไปมาเถอะสุดยอดแซ่บฮอทดอกมาเน้นๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับวิถีชีวิตสไตล์บ้านๆอร่อยมากๆครับกินผักเยอะสุดยอดครับนี่ครับแซ่บมากๆครับ
อร่อยมากๆครับโอ้ยเผ็ดมากๆครับเผ็ดมากๆครับไม่ไหวครับหมดแล้วนะครับเกลี้ยงเลยครับพอไม่ไหวครับเผ็ดมากๆครับขอฝากผลงานด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับหากขาดตัวบกพร่องอะไรไปนะฮะก็ให้อภัยกันเนาะครับขอกลับลาครับเท่านี้ครับพี่สวัสดีครับ